นี่ฮิโยฮอกับสวัสดีกันด้วยนะครับโอเคนะถ้าผมทำถ้าทุกคนกระทืบไลค์คลิปก่อนนะคลิปที่ผมวาดรูปเฟรดดี้นะผมจะสอนวาดรูปนี้แทนนะเฮ้ยไม่ใช่บอลนี่วาดรูปนี้แทนนะดีเท่มากเลยเฮ้ยผมลืมอะไรอย่างหนึ่งเปล่านี่นะดีเท่มากเลยแล้วผมก็ขอกล่าวบ๊ายบายท่านเพียงเท่านี้ละสวัสดีบ๊ายบาย